วันนี้เราลากันไปด้วยเรื่องราวของคลื่นความถี่กันหน่อยเพราะว่าปีหน้าเนี่ยก็ได้ข่าวว่ากสทช.เขาจะนำคลื่นออกมาประมูลอีก2ย่านหนึ่งก็คือ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นคลื่นของ D-Tag ที่จะหมดสัญญาเนี่ยกันยายนปี 61 นะครับแล้วก็คลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์ด้วยแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญนะครับก็คือ TOT เนี่ยเขาเลือก D-Tag เป็นคู่ค้าทางธุรกิจเข้าสู่กระบวนการจัดทำร่างสัญญาทางธุรกิจสำหรับให้บริการไร้สายคลื่นความถี่ 2,300 เมกะเฮิรตซ์ด้วยเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับวันนี้หมดเวลาของนิวโต๊ะข่าวลาไปก่อนครับสวัสดีครับปัจจุบันผู้ให้บริการมือถือ3รายหลักในไทยมีคลื่นความถี่ในการให้บริการหลากหลายย่านความถี่ครอบคลุมพื้นที่การให้บริการในประเทศล่าสุด D-Tag ได้รับเลือกเป็นคู่ค้าของ TOT ในการให้บริการไร้สายบนโครงข่ายคลื่นความถี่ 2,300 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นแบนด์วิดต์ที่กว้างจะทำให้ D-Tag มีคลื่นความถี่ในการให้บริการมากขึ้นสืบศักดิ์สืบภักดีนักวิจัยโทรคมนาคมศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพกล่าวว่าคลื่นความถี่ย่าน 2,300 เมกะเฮิรตซ์มีศักยภาพในการพัฒนาบริการ 4G เทคโนโลยี LTD TDD ตอบสนองการใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตไร้สายให้ดีขึ้นสามารถรองรับความต้องการในการใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ของผู้ใช้บริการทุกภาคส่วนปัจจุบันเนี่ยนะครับการประกอบกิจการโทรคมนาคมหรือว่าเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น 4G หรือว่า 5G ซึ่งมันกำลังจะเกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยนะครับแล้วก็เทคโนโลยีปัจจุบันเราจะเห็นว่าผู้ประกอบการที่มีคลื่นในมือมากนะครับจะสามารถนำเทคโนโลยีใหม่ๆหรือสามารถสร้างบริการที่ตอบสนองลูกค้าอย่างที่เราทราบกันดีว่าปัจจุบันนี้ทุกคนใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็ทุกคนใช้ data ในการที่จะเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของตัวเองหรือว่าเป็นโครงข่ายไร้สายเนี่ยในการหาข้อมูลต่างๆหรือว่ามีบริการใหม่ๆผ่านแอปพลิเคชันเยอะซึ่งบริการเหล่านี้จะมีการใช้ Data หรือว่า Consume Data ค่อนข้างเยอะผู้ให้บริการแต่ละรายเนี่ยจะแข่งขันกันในแง่ของคุณภาพของการให้บริการซึ่งไปสอดคล้องกับเทคโนโลยีว่าการที่จะมีโครงข่ายที่ให้บริการได้อย่างรวดเร็วตอบสนองความต้องการด้าน Data เนี่ยอาจจะต้องมีแบนด์วิดต์หรืออาจจะต้องมีคลื่นเพื่อให้บริการมากกว่า1คลื่นนะครับซึ่งสอดคล้องกับเทคโนโลยีเหมือนกันทีนี้ถ้าเมื่อเราย้อนกลับมาดูเราก็จะพบว่าในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น AIS หรือ True เนี่ยจากการประมูลครั้งก่อนหรือว่าการประมูลตั้งแต่ 2001 นะครับมีมา 1,800 มา 900 ทั้ง2รายเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคลื่นอยู่ในมืออย่างน้อยมีกันอยู่ถึง3คลื่นนะครับบางรายอาจจะมีถึง4คลื่นในส่วนของการเสนอตัวหรือว่ายื่นคุณสมบัติเพื่อเข้าร่วมการประมูลเนี่ยคงไม่มีอะไรเสียหายสำหรับผู้ประกอบการอย่าง D-Tag หรือแม้แต่จริงๆผมมองว่าผู้ประกอบการรายอื่นนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็น AIS หรือ True ซึ่งอาจจะมีคลื่นอยู่ในมือแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเห็นว่าเขาก็อาจจะมีความสนใจในการที่จะเข้าร่วมประมูลส่วนการจะเคาะราคาประมูลเพื่อเอาคลื่นหรือว่าเอาใบอนุญาตนั้นๆหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ทางธุรกิจด้วยหรือว่าเป็นเรื่องของงบประมาณในการลงทุนด้วยD-Tag เนี่ยเราอาจจะได้ข่าวในเรื่องของการที่เป็นพันธมิตรในเรื่องของการเตรียมให้บริการนะครับคือมีการยื่นข้อเสนอแล้วก็มีการตอบรับกันเบื้องต้นระหว่าง D-Tag กับ TOT เพราะฉะนั้นจริงๆจะเห็นว่าในภาวะปัจจุบันเนี่ยแต่ละคนอาจจะทำการแข่งขันรายเดียวไม่ได้ก็แสดงว่าอาจจะต้องมีพันธมิตรเพื่อเสริมความแข็งแกร่งหรือว่าสนับสนุนซึ่งกันและกันD-Tag จะจัดสร้างสถานีฐาน 20,000 กว่าแห่งทั่วประเทศเพื่อให้ TOT เช่าใช้งานจ่ายผลตอบแทนรายปีให้ TOT ขยายโครงข่ายและรับซื้อความจุโครงข่ายเขามีการเปิดประมูลอย่างโปร่งใสนะครับก็คือเชิญทุกค่ายเข้าไม่เฉพาะ D-Tag มี S มี True มีค่ายเข้ามาหมดแหละนะครับแล้วก็วิธีให้คะแนนเนี่ยเป็นวิธีให้คะแนนแบบลับก็คือรู้แค่บริษัท A B C D E F ไม่รู้ว่า A คือใคร B คือใครแล้วให้คะแนนแบบนางงามที่ไม่รู้ชื่อเอาข้อเสนอมาเอาราคามาข้อเสร็จแม้แต่บอร์ด TOT ยังไม่รู้เลยว่าตกลงคือใครแต่พอเคาะเสร็จว่าบริษัทเนี้ยดีที่สุดค่อยมาเปิดชื่อดูก็พบว่าเป็นชื่อ D-Tag นะครับไม่ได้แปลว่า TOT รัก D-Tag ไปเลือก D-Tag มาแต่เลือกเจ้าที่มีข้อเสนอที่ดีที่สุดแต่คลื่นของ TOT 60 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยไม่แบ่งอัพลิงก์ดาวน์ลิงก์ใช้ทั้งหมด60เมกเลยแต่ใช้สลับช่วงเวลาเอาอย่างเช่นตอนที่คลื่นแถบนี้อัพก็จะไม่ได้ดาวแล้วดาวมันก็ดาวที่เดิมสลับเวลาเอาแต่ด้วยเนื่องจากมันมีความแบนด์วิดท์ที่กว้างนะครับแล้วด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่BWA สมัยใหม่เนี่ยมันสามารถทำให้บริการได้ซึ่งในต่างประเทศก็มีบริการนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ถาม TOT ว่าอ้าวแล้วมือถือของประชาชนไทยจะมีใช้แบบนี้เขาบอกจริงๆเนี่ยโทรศัพท์รุ่นใหม่ยกตัวอย่าง iPhone รุ่นใหม่มีตั้งนานแล้วคือที่เราซื้อ iPhone มาเนี่ยมันใช้อันนี้ได้แต่เมืองไทยไม่มีบริการก็เลยไม่ได้ใช้
นักวิชาการยังมองว่าองค์กรกำกับดูแลจะต้องประกาศแผนเปิดประมูลคลื่นความถี่ที่ชัดเจนเพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่เทคโนโลยี 5G ต้องเปิดโอกาสให้เอกชนทดสอบเทคโนโลยี 5G ก่อนเปิดประมูลซึ่งทั้งหมดจะต้องเกิดขึ้นไม่ช้าไปกว่าปี 2026